ส้นทางพายุผ่านจังหวัดไหนบ้างเตือนเข้มฝนตกหนักอีสานเตรียมตัวยกของขึ้นที่สูงสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ 26 กันยายน 2565 ขอพาทุกท่านมาติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะพายุโนรูได้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้แล้วและมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นพร้อมทั้งจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยจะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งในขณะนี้เมื่อเราดูโมเดลสภาพอากาศไปในบริเวณพายุไต้ฝุ่นโนรูจะเห็นได้ว่าในช่วงค่ำคืนนี้ยังคงอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้โดยตั้งอยู่ที่ลัติจูด 16.0 องศาเหนือลองจิจูด 117.8 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางที่ 131 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุไต้ฝุ่นโนรูนี้จะเคลื่อนตัวด้วยความเร็วประมาณ 26 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งหากมองจากโมเดลแล้วจะเห็นได้ว่าจะทวีกำลังแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยมีการคาดหมายของหลายสำนักว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นซึ่งจะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงค่ำของวันที่ 27 กันยายนนี้ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางและสปป.ลาวตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากและจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ส่วนบริเวณประเทศไทยของเราในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่โดนพายุดึงดูดทำให้มีกำลังแรงและพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมในฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศหลังจากนั้นในวันที่ 28 กันยายนบริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มได้รับผลกระทบตั้งแต่บริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีส่วนในบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางและสปป.ลาวตอนล่างจะได้รับอิทธิพลแบบเต็มๆจากพายุที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในช่วงสายของวันที่ 28 กันยายนนี้โดยหลายสำนักพยากรณ์อากาศทั้งประเทศญี่ปุ่นฮ่องกงสหรัฐอเมริการวมไปถึงของไทยเราให้พายุลูกนี้ขึ้นฝั่งด้วยกำลังเป็นพายุไต้ฝุ่นและจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนเมื่อเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณสปป.ลาวตอนล่างในช่วงค่ำของวันเดียวกันโดยเมื่อดูโมเดลในบริเวณประเทศไทยของเราจะเห็นได้ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งภาคโดยจะมีฝนตกหนักมากในบริเวณจังหวัดอุบลราชธานียโสธรมุกดาหารนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นศรีสะเกษ101สุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมาหลังจากนั้นในช่วงเช้าของวันที่ 29 กันยายนพายุจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยโดยจุดศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีด้วยกำลังของพายุที่เป็น Depression จะทำให้บริเวณประเทศไทยมีปริมาณน้ำฝนกระจายตัวครอบคลุมทั้งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในหลายพื้นที่อีกทั้งยังทำให้บริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคใต้จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งอีกด้วยจากนั้นพายุจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเคลื่อนตัวผ่านบริเวณจังหวัดยโสธรมหาสารคามขอนแก่นในช่วงเย็นของวันที่ 29 กันยายนและจะลดกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงซึ่งยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาคโดยต้องเน้นย้ำว่าในช่วงเวลาที่พายุเคลื่อนตัวผ่านจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นด้วยจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังในเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะหลังจากนั้นพายุจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างที่จังหวัดเพชรบูรณ์และพิจิตรในช่วงเวลา 21 นาฬิกาส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นได้ทั่วประเทศเหมือนกันนะคะโดยจะมีฝนตกหนักมากในบริเวณรอบๆของพายุหลังจากนั้นพายุจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างในช่วงเช้าของวันที่ 30 กันยายนซึ่งฝนยังคงตกแบบหนักๆนานๆต่อเนื่องหลังจากนั้นในช่วงบ่ายพายุจะอ่อนกำลังลงจนมองไม่เห็นรูปร่างแล้วนะคะแต่ยังคงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในทุกภาคหลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะเคลื่อนตัวออกจากประเทศไทยไปในช่วงค่ำของวันที่ 30 กันยายนซึ่งจากโมเดลยังคงแสดงให้เห็นว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
โดยในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้อยู่อีก1 ลูกจึงทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงพัดนำความชื้นเข้าสู่ร่องมรสุมที่พาดผ่านอยู่ในบริเวณตอนกลางของประเทศจึงยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกกันแบบต่อเนื่องยาวๆถึงแม้ว่าพายุจะอ่อนกำลังลงและเคลื่อนตัวออกไปแล้วจึงขอแจ้งข่าวนี้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อที่จะได้เตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะจังหวัดที่พายุจะเคลื่อนตัวผ่านเท่านั้นเนื่องจากกระแสลมจากตัวพายุมีการพัดสาดเอาความชื้นกระจายตัวเข้าปกคลุมในหลายจังหวัดหลายพื้นที่ซึ่งอาจทำให้มีปริมาณน้ำฝนเกิดขึ้นได้เป็นจำนวนมากและอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยชุมชนเมืองเขตพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองต่างๆรวมไปถึงบริเวณท้ายเขื่อนท้ายอ่างเก็บน้ำบริเวณที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษเนื่องจากฝนที่เกิดขึ้นนี้จะเกิดแบบฉับพลันทำให้เราตั้งตัวไม่ทันจึงอยากแนะนำให้ทุกท่านเตรียมตัวรับมือเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะคะส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ดอนหรือพื้นที่สูงอาจไม่ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำที่จะเข้าท่วมแต่อาจจะได้รับผลกระทบจากกระแสลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกท่านหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงส่วนพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมให้ระวังอันตรายจากสัตว์และแมลงมีพิษอันตรายจากกระแสไฟฟ้าโดยเฉพาะบริเวณที่น้ำท่วมสายไฟฟ้าเสาไฟฟ้าหรือวัตถุสื่อนำกระแสไฟฟ้ารวมทั้งระวังการขับขี่พาหนะบริเวณน้ำไหลผ่านเอาไว้ด้วยส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนนี้เป็นต้นไปคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 3 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2565พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ